ค่ะวันนี้วันศุกร์วันพุธที่8มิถุนายน2565ตรงกับวันเกิดของหนูได้มาทำบุญสังฆทานที่วัดศรีบุญเรืองนะคะพอดีเดี๋ยวขออนุญาตกราบคำถวายหลวงตานโมสามจบค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยบะถามนะค่ะอีมานี้มะยังพันเตอีมานี้มะยังพันเตสังฆทานานิสังฆทานานิจตุปัจจยายานิจตุปัจจายานิภิกขุสังฆัสสะภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอีมานิสังฆทานานิสังฆทานานิจตุปัจจยานิจตุปัจจายานิสัพพะริวารานิสัพพะวะริลาลานิปฏิคันหาตุปฏิตันหาตุธรรมหากังปีคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าขอน้อมถวายเครื่องสังฆทานจตุปัจจัยกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเครื่องสังฆทานกับทั้งบริวารทั้งหลายเหเหล่านี้เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขและความเจริญรุ่งเรืองและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายอันมีบิดามารดาเป็นต้นและขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ทำในวันนี้ ไปให้แก่ผู้มีพระคุณที่ทำการล่วงลับไปแล้วพร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุค่ะหนูถวายเลยนะคะเดี๋ยวลาบอันนี้ซองตัดไฟค่ะเดี๋ยวลาบราคาเดียวลาบไปนู่นแล้วที่ไหนเดี๋ยวขอใครนะคะที่ไหนแล้วคะโอ้เกาะอยู่บนแม่เขามาลูกเดี๋ยวจับให้ถือได้ไหมเดี๋ยวลาบมาลูกมาเดี๋ยวหนูขอจับลูกลูกมาขอบคุณค่ะได้สาธุค่ะเดี๋ยวล่ะอย่าดื้อลูกเดี๋ยวกวดน้ำเลยใช่ไหมคะตั้งใจกวดน้ำและรอคอยในโยมอุทิศส่วนที่ได้ทำในครั้งนี้นะยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะเยโตทินังเปตานังอุปกาปเตอิทิตังวะเทตังตุมหังอิปะเมวะธรรมิตโตสัพเพวเรนโตสังกัปปะจันโทปนะระโสยถามณิโชติยโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเกยุโกภวะอภิวันธนาสิเรสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะตารุ
ยะโตชยเสติธรรมาราภัสโสติภะคะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยตวาสัตวาสัญญายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคาราคันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคาราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคาราคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตขอให้ผู้ชมที่ได้มาทำบุญ สาธุสาธุค่ะ ความสุขกายจิตใจเจริญด้วยอายุวันนะอัตราจริวันในนาจาปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการเถิด สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ เดี๋ยวกดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนูขอกล่าวคำถวายพรคือหนูทำคลิปวิดีโอไลฟ์สดแล้วก็คลิปวิดีโอยูทูบเบอร์ตอนนี้หนูได้มีการไหว้พระแล้วก็ขอพรให้คุณพ่อคุณแม่และทุกต่อสิ่งที่หนูได้ทำทุกในคลิปทุกครั้งอะไรเงี้ยหนูขออนุญาตกล่าวไว้ตรงนี้ต่อหน้าพระต่อหน้าหลวงพี่เลยนะคะ ได้เลย ขออนุญาตนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของหนูตรงกับวันพุธที่8จริงๆแล้วหนูเกิดตรงกับวันศุกร์นะคะ8มิถุนายน2565ปีนี้หนูครบเขาเรียกอายุครบได้แล้วอะครบ43แล้วค่ะ ก็ขออนุญาตกล่าวคำถวายพระพรต่อหลวงพี่ณวัดจากวัดศรีบุญเรืองนะคะ We are love the king long life the king as queen ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสุขสันต์สุขเกษมเปรมปรีสำราญรักตลอดกาลชั่วนิรันดร์เทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางสาววินาเจริญเรืองและครอบครัวคุณเป็นปู่คดีธรรมคุณยุทธภูมิอ่อนทรายแก้วบริษัทพระวรายเอเจนซิ่งจำกัดมหาชนขออนุญาตกล่าวถึงคุณเกรียงไกรตันประเสริฐ The Mall บางกะปิ City of the World The Pizza Company AS 5G to 5G แอมเวย์สำนักงานใหญ่ Tesco Lotus Big C บ้านม้า 7-Eleven สาธุสาธุค่ะบรรรักษาเทวดาคุ้มครองพระสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สวัสดีค่ะสาธุสาธุค่ะแล้วเดือนนี้ตรงกับวันเขาเรียกอะไรวันเกิดวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินีนาถเมื่อวันศุกร์ที่3มิถุนายนเป็นเดือนเกิดเดือนเดียวกันหนูขอกล่าวถึงบอกถึงกับหลวงพี่ไว้นะที่นี้ตรงนี้แห่งนี้ด้วยนะคะขออนุญาตกล่าวคำถวายพระพรต่อค่ะบงชูเซิงเฮโยเริบได้มาแล้วคนเท่าฟ้าจุ๊บฟี่จุ๊บฟี่จุ๊บสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์วันแม่แห่งชาติจุ๊บฟี่จุ๊บฟี่จุ๊บสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์วันพ่อแห่งชาติจุ๊บฟี่จุ๊บฟี่จุ๊บสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์สงกรานต์ปีใหม่โชคดีตลอดปีตลอดไปโชคดีมีชัยสุขสันต์สงกรานต์ปีใหม่เทินสาธุสาธุค่ะบรรรักษาเทวดาคุ้มครองพระสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์สงกรานต์แฮปปี้เบิร์ธเดย์สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีสุขสันต์วันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์สวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกราบพระ3 ครั้งงามๆนะคะหนูขอกราบถ่ายคลิปวิดีโอไม่ค่อยสะดวกสวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาน้ำไป ไปที่สายเดินทัวร์ได้เลย ค่ะขอบคุณค่ะเบลล่าอย่าดื้อเรียบร้อยเลยวันนี้ได้มาทำบุญสังฆทานเบลล่าอย่าดื้อเอาข้างหน้าไว้สาธุค่ะน้ำไปรดน้ำโอ้
ต้นโพอันนี้ต้นอะไรใกล้ๆตรงนี้เลยแล้วกันนะคะบอกลอตเตอรี่อันที่1สาธุค่ะเบลมาเกาะตรงนี้เดี๋ยวคลิปวิดีโอคุณแม่หลุดเมื่อกี้ก็หลุดไปอันนึงละกอดพร้อมงาน2 ครั้งเดี๋ยวหนูขอลาไปทานอาหารที่เดอะมอลล์เลยแล้วกันโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาใหม่นะคะแล้วก็ค่ะสาธุค่ะกับ2 ครั้งเบลเดี๋ยวคลิปแม่หลุดหนูขอไม่ดีขอบพระคุณมากค่ะที่อยู่ต่อด้วยนะคะไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยถนัดปกติหนูทำคลิปไว้เดี๋ยวหนูไปกล่าวคำถวายพรอีกครั้งหนึ่งแล้วจบแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดอะมอลล์ต่อไปหาอาหารและของชอบทานที่เดอะมอลล์เนื่องในวันนี้วันเกิดหนูได้มาทำบุญสังฆทานกับหลวงพี่ที่วัดศรีบุญเรืองนะคะเนี่ยมีแม่เจ้าแม่พระกวนอิมพระพิฆเนศบอกเดือนนี้หนูพี่บอกเดือนนี้ปีนี้สิหนูถือศีล 5ล้านนักสัตว์ครบ3 เดือนกับ8 วันแล้วนะคะเดือนนี้ตรงกับวันที่8เดือนวันนี้เป็นวันที่8เป็นวันเกิดหนูก็3 เดือน 8 วันแล้วสวัสดีค่ะจริงๆ3 เดือน 10 วันนะของเดือนกุมภาพันธ์อีก2 วันก็เลยต้องเป็น10 วันแต่จริงๆแล้ว3 เดือน 8 วันจริงๆแล้ว3 เดือน 10 วันแต่ว่าวันนี้วันที่8ก็เป็น3 เดือน 8 วันนะคะถือศีล 5ล้านเนื้อสัตว์ไม่ทานเนื้อสัตว์สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูไปขอกล่าวคำถวายพระพรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบคลิปนี้วันนี้มีวาสนาดีมากได้มาทำสังฆทานที่วัดศรีบุญเรืองสาธุค่ะปกติไปคุณพ่อคุณแม่หนูก็ไปทำบุญไม่ใช่ทำบุญไปทำงานขนนกหนูชอบเก็บขนนกมาดูที่สะอาดเดี๋ยวขอกล่าวคำถวายพระพรต่อหน้าพระรูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10อีกครั้งหนึ่งแล้วหนูขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้วันนี้เป็นวันเกิดของนางสาววินาเจริญเรืองหนูเนี่ยค่ะกับอิสเบลเบลก็ได้มาทำบุญสังฆทานไหว้พระอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองนะคะเนื่องด้วยวันเกิดหนูเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดหนูและตรงกับเดือนเกิดของพระราชินีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เมื่อวันพุธเมื่อวันศุกร์ที่3 มิถุนายน 2565นะคะขออนุญาตกล่าวคำถวายพระพรอีกครั้งหนึ่งณที่นี้ตรงนี้แห่งนี้ที่วัดศรีบุญเรืองต่อหน้าพระรูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ขออนุญาตกล่าวคำถวายพระพรค่ะ We are the King of the King and Queen ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสุขสันต์สุขเกษมเปรมปรีสำราญรักตลอดกาลชั่วนิจนิรันดร์เทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางสาววินาเจริญเรืองและครอบครัวคนเป็นปลูกคดีธรรมคุณยุทธภูมิอ่อนทรายแก้วบริษัทพาวราเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนคุณเกียงไกรตันประเสริฐเดอะมอลล์บางกะปิซิตี้ออเดอะเวิลด์ทู 5G AS 5G แอมเวย์สำนักงานใหญ่เทสโก้โลตัสบิ๊กซีบ้านม้า7-Eleven รามคำแหง6.8ตลาดเทคโนของบางกะปิกรุงเทพ50,000 แสนล้านตลาดคอนโดสาธุค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระสาธุสวัสดีสุขสันต์วันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์สวัสดีค่ะบงชูสวังเฮโยเริ่มได้มาแล้วคุณเท่าฟ้าจุ๊บฟี่จุ๊บสาธุสวัสดีสุขสันต์วันแม่แห่งชาติจุ๊บฟี่จุ๊บสาธุสวัสดีสุขสันต์วันพ่อแห่งชาติ
จุ๊บฟี่จุ๊บฟี่จุ๊บสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์สงกรานต์ปีใหม่โชคดีตลอดปีตลอดไปโชคดีมีชัยสุขสันต์สงกรานต์ปีใหม่เทินสาธุสาธุค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์วันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะคือปีนี้ปี 2022แล้วเนาะ2565วันนี้เป็นวันเกิดของหนูวันพุธที่8มิถุนายน2565สวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อนๆคนไหนชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ดีเหมียวให้หนูได้นะคะคือได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอก็เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตอัปโหลดที่ยูทูบเบอร์ไว้เลยเพราะว่า FB ไลฟ์สดของหนูไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตต้องไปเดอะมอลล์ก่อนถึงจะได้ต่ออินเทอร์เน็ตก็เป็นการเขาเรียกอะไรเหมือนอุบัติเหตุนะเนาะแล้วก็เราก็เลยจะแก้ปัญหาโดยการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นโชคดีของเรามากกว่าเราก็เลยได้บอกทางยูทูบเบอร์ด้วยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปไลฟ์ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอยูทูบเบอร์บอกทางไลฟ์สดให้เพื่อนๆแฟนคลับหนูที่อยู่ตรงโลกไลฟ์สด FB สวัสดีค่ะบอกให้เข้าใจกันเนาะเดี๋ยวจะงงว่าทำไมอะไรนี่งั้นหนูขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อนๆคนไหนชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งเหมียวให้หนูได้นะคะบงชูสลังเฮโยเริ่มแรกมาแล้วคุณเท่าฟ้าจุ๊บฟี่จุ๊บฟี่จุ๊บสาธุสาธุสวัสดีสุขสันต์วันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ